สวัสดีครับเจอกันอีกแล้วครับช่องป๊อปดีๆวันนี้พามากินก๋วยเตี๋ยวแถวในตัวเมืองนะครับวันนี้จะกินก๋วยเตี๋ยวเส้นเล็กน้ำตกรวมหมูนะครับหัวนี่แกงเดินโจนของทางนี้มันโหน่งเลยยี่เดินโจนแต่เนี่ยผมว่าเจ๊จ๋าคนเท่าเดี๋ยวเดินมันโหน่งมันโหน่งมันจะเดินมันอดอากาศน้ำตอนนี้เนาะมันก็อันนี้มันบัสวิง ครับเป็นอย่างครับ
ก่อน นะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ยังเท่านี้นะครับ